สวัสดีครัสวัสดีบครัสวัสบดีจ้าขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel แฟนบอยกับคลิปนี้นะครับเป็นการรีแคปเข็มจีราต้องรอด EP 4รีแคปนะจ๊ะเพราะว่าถ้ารีแอก็คเธอก็ไปดูในคลิปที่ผ่านมาแต่ถ้าเธออยากดูรีเข็มจีราต้องรอดเธอไปดูในไอฉียี่อานะจ๊ะชีจ้า100%เพราะว่าของเราทำรีแอคเราทำได้แค่60%แต่60%รีแคปของเรา100%โอ้เริ่มเลยมะเริ่มเลได้ยสิฉันวันนี้ไปว่าเร็วเนอะเนื้อเรื่องคืออืมปมที่แบบหยอดสงสัยมาอะไรเงี้ยวันนี้เคลียร์ไปเยอะมากอ่ะอืม อืมยศเนาะยศทั้งชัยเคลียร์ทั้งชยอืมศทั้งคุณแม่คุณแม่อืมลำพึงมาจากไหนยังไงอะไรเงี้ย อ่ะฉันชอบลำพึงอ่ะเฟียสมากอ่ะ ไหนพี่ปอนทำสิเออนี่แหละผู้หญิงที่อยู่มาทุกยุคของจริง อ่า เออ6 แผ่นดินเหรอไม่ใช่400 ปีสี่ค่ะร้อยปีสาวอ๋อชีอโยู่มา3 เมืองหลหวงแล้วนะคะเออคุณก็คืออยุธลำพึงยาก็ต้องทางอยุธยาเนอะคุณลำพึงเจ้าขาพระนเรศวรกู้สรุปแล้วคือพระนเรศวรกู้เมืองเนี่ยคือมีเจดีย์ที่ไหนบ้างเจ้าค่ะอยากรู้อืมโอ้โหอ่าคือถ้าอยู่ประมาณ400 ปีก็ปีอะไรอ่ะก็สองถอยไปดิปีนี้มัน25แล้วก็เป็น21ใช่ไหม21โอ้2168อ่ะลดโอ้โหสมัยอยุธยาวิทยาเสียกรุงตอนนั้นน่ะใช่เหรอเจ็ด2112แถวนั้นป่ะสองสองประนี่มาณนั้นสองหนึ่งหกแปด ลดอืมก็นี่แหละเขาอ่ะถึงชอบอะไรใน EP นี้ ต้องถามอีกเหรอ ไม่ถามห้ามตอบ ห้ามตอบว่าหนุ่มแว่น next เอาตห้ามตอบว่าหรงๆนะนุ่มแว่นห้ามตอบว่าพ่อครูตอนเด็กด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ยบล็อกกูเลย บล็อกกูเลยเอาตรงๆนะชอบสุดคืออะไรรู้ไหมอะไรสจ๊ะภาพร่างของ3 หนุ่มที่นอนอยู่ริมน้น่ากลัวโอ้นะโหสมจริงนะน่ากลัวเอมากเลยนะออันนั้นอ่ะเอแล้วแบบอจริงเพอเลอร์แล้วซีอ่ะมีความเพอเลดด้วยนะอร์มากแล้วมันคือซีดำคือพี่ว่า mood and tone และ setting มันส่งเท่เนาะแล้วอืมก็เรารู้ว่ามันมีการจัดวางเนาะมันมีการจัดวางแบบโปสเจอร์ของของนักแสดงที่แต่ต้องละคนท่านี้อะไรอย่างเงี้ยเมคอัพอะไรอย่างเงี้ยที่มันไม่จริงอืมแต่มันดูจริง อืมอืมมันดูน่าเชื่อ มันดูแล้วรู้สึกแล้วมุมกล้องเขาดูมันดูเหมือนแบบไม่ได้ปิดแต่ไม่ได้เปิดอืมอือะไรอมย่างเงี้ยคือมันดูแล้วรู้สึกแบบคือซีนนั้นซีนเดียวอะพี่รู้สึกได้เลยว่ามันเฮ้ยอันเนี้ยเท่คือช่วงนั้นนะตรงนั้นนะมันดูสมเป็นหนังเทอร์เรอร์มันดูสมกับเป็นหนังเฮอร์เรอร์แล้วมันได้มุมได้แบบมันได้คอนคลูชันอะไรบางอย่างนึกออกปะอะไรแบบนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยในในในสถานการณ์ที่อ่ะขึ้นไปขอเจ้าป่าเจ้าเขาแล้วก็ปล่อยดวงวิญญาณนะอะไรเงี้ยแล้วก็มาเจอตรงนี้มาปล่อยแล้วมาเจอตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วิธีการหาเจอคือด้วยความที่เคยเจอเข็มจีราแล้วหนึ่งเพอืราะฉะนั้นชาญมวิทย์ก็สามารถน่าจะเจอเพื่อนได้อีกหนึ่งอีกหนึ่งเออ อ่าวิธีการแบบเนี้ยมันมันเป็นไปได้สำหรับอืมสายที่ถ้าสมมติว่าเขาจะพูดถึงว่าแบบว่าเป็นนักปฏิบัติมาก่อนอืมอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยของป้าของพี่ค่ะชาญวิทย์เหมาะกับป้ามากเพราะป้าหารถไม่ค่อยเจอ เขาไม่ใช่ยานใช้ยานในการหารถค่ะป้าใช้สติค่ะไม่ได้นะคะจะเอาชาญวิทย์อยู่ๆแบบรถอยู่ไหนเขาต้องหาสิ่งมีชีวิตป้าป้าไม่เขาต้องตั้งสมาธิแล้วก็นึกถึงรถแล้วของป้า จอดอยู่ชั้นไหนยังหาไม่เจอเลยแล้วยังไม่หาป้าแรงว่าเออคือถ้าสมมติว่าเป็นแบบเนี้ยมันมีความเป็นไปได้สำหรับคนที่สมมุติว่านะคือเคยปฏิบัติมาแต่ชาติปางก่อนชาติที่แล้วอืมหรือว่าไม่รู้กี่ชาติภพแล้วที่เขาสั่งสมมาอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยสามารถใช้แบบเนี้ย
ได้อะไรเงี้ยมันสามารถเป็นแบบนั้นได้จริงอะไรเงี้ยคือถ้าอยู่ในความรู้แวดวงสายนั้น มันก็จะมีคำพูดเรื่องราวเหล่านี้มาให้ฟังอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าเชื่อถือได้สมมุตินะว่ามันสามารถเกิดมันเป็นไปได้มันมีความเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันสวยแล้วมันสวยด้วยแล้วมันเท่วิธีการไปมันเท่อะไรอย่างเงี้ยมันดูแล้วรู้สึกแบบมันมีความต่อเนื่องกับตอนที่มีการพูดจาของเจ้าป่าเจ้าเขาเนาะว่าเราจะปล่อย3 ดวงวิญญาณนี้อะไรเงี้ยแล้วสภาพที่เราเจออ่ะมันตรงตามเงื่อนไขที่เราอยากให้เป็น เพราะว่าถ้าเขาเจอในสภาพที่ดีๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่3 คนเนี้ยมันก็ไม่รู้สึกหรอกว่ามันจะต้องบวชถูกปะเอาตรงๆ จริง นึกออกไหมคือถ้าเจอแบบ แอบตกใจ แค่แบบ เหมือนกัน หลับ เนอะ อยู่เหมือนเข็มจีราใต้ต้นไม้เบาๆซอกหลืบนั้นอะไรอย่างเงี้ย ตื่นขึ้นมาก็ไม่คงจะคิดอยากจะบวชหรอกถูกปะล่ะแต่นี่เจอแบบแสดงว่าโดนลากแบบลากเยอะอะโดนลากเรื่องเยอะเรื่องใหญ่อะไรเงี้ยนั่นคือแบบถ้าสมมติว่าฟื้นคืนสติกลับมาปั๊บอะไรเงี้ยก็มีความเป็นไปได้ที่ตัวละคร3 ตัวเนี้ยจะบวช เนี่ยมันคือสาเหตุที่พี่ชอบซีนนี้คือมันเห็นต้นทาง แล้วมันเห็นโซลูชัน อืม แล้วในระหว่างก่อนโซลูชันเนี่ยมันเห็นว่าสาเหตุที่โซลูชันมันจะเป็นแบบนั้นน่ะมันเป็นไปได้จริงๆว่ะอะไรอย่างเงี้ยในทางความเชื่อด้วยนะซึ่งความ ต เชื่ อ อน แรกเราก็ตกใจนะว่าระยะเวลาในการบวชใดๆนานมากเล โน ย เย นะ อะนะ แต่พอเจอร่างแบบนี้ปุ๊บเรารู้สึกเป็นไง เข้าใจเลย สมแล้วมึงต้องบวช โอเคเลยเนี่ย จริงจริงจริงอย่างเงี้ยแบบเนี้ยแล้วมันดูแล้วสมเหตุสมผลกับเงื่อนไขที่เขาสร้างไว้ให้ตั้งแต่แรกมันน่าเป็นไปได้อะไรเงี้ยแล้วพี่เลยชอบซีนนี้มากชอบซีนนี้จริงๆแล้วมันทำให้เรารู้สึกได้ว่ามิติที่แตกต่างอ่ะส่วนตัวนะมิติที่แตกต่างมันเป็นมิติคู่ขนานกับเรา เพราะ อืม เราอาจจะยังมองไม่เห็นในบางเรื่องบางอย่าง อะไรแบบ ถาม นี้ เลยไหนๆก็พี่ปอนได้พูดมาแล้วว่า เอ๊ะ ตอนที่เจ้าป่าเจ้าเขาท่านแนะนำตัวว่าเขาชื่อพุชง อืม คือยังไง พุ แล้ว พุชง การที่แม่ลำพึงเด็ดเกล็ดท่านใช่ไหม เหมื ยั อน งไง แบบเกล็ดหลุดอย่างงี้ใช่ไหมอารมณ์แบบ อืม ประมาณนี้เรื่องปู่ผู้ชงพี่ให้แชมป์ก่อนผู้แบบมีความรู้เรื่องพญานาคสูงไป อุ้ยก็คือจำเรื่องจำราวอะไรไม่ค่อยได้ แต่ว่าจำได้ว่าชื่อคุ้นๆว่าจะเป็นแบบว่าพญานาคราชชื่อผู้ชงอะไรอย่างเงี้ยอืม คือจริงๆแล้วพญานาคราชจะมี9 ตระกูลบ้าง4 ตระกูลบ้างอะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่ว่าไปใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ย ใช่ พญานาคราชที่มีชื่อเสียงที่เรารู้จักกันมาคือ1พญาอนันตนาคราชเป็น พญาอนันต เท ราช วะ เป็น บัล ข ลัง อ ก์ ง เป็นนารายณ์บรร พระนารายณ์ ก็คือเป็น แต่ว่าผู้ชงนะคะจะเป็นของพระศิวะใช่ ไม่ ไหม ใช่จ้ะวาสุกรีนาคราชค่ะที่พศ อ๋อเหรอ ผู้ชงพญานาคก็คือพญานาคสายพุทธปางวันเสาร์ที่แผ่พังพานคุ้มหลังจากนั้น อ๋อ อันนี้คือปู่ผู้ชง เพราะฉะนั้นเนี่ยในความเชื่อของสายพุทธก็เลยจะมีปู่ผู้ชงเป็นหลักอย่างนี้เป็นต้น ก็จะเป็นพญานาคตระกูลสีทองค่ะ เป็นอาจารย์สีทองใช่อ๋อจำนึกว่าองค์นั้นจะเป็นแบบมุจลินนาคราชซะอีก มุจลินขอโทษมุจลินอันนั้นองค์มุจลินขอโทษ ใช่ไหม แต่ต้นจิกโอเคมุจลินปู่ผู้ชงก็เป็นอีกหนึ่งเหมือนกันคือเขาจะมี9 ตระกูลองค์9 องค์พญานาคราชาต้องบอกอย่างนี้แล้วกัน แล้วก็ปู่ผู้ชงเนี่ยเป็นปู่ผู้ชงที่จริงๆแล้วปู่ผู้ชงคือเป็นสายเนี่ยเป็นสายพุทธเหมือนกันได้ออกไหมแล้วก็จะมีชื่อเสียงเส้นนี้เส้นแม่น้ำโขงมาพร้อมกับใครจำได้ไหม พ่อปู่ศรีสุโธ ถูกต้องศรีสุโธค่ะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็คือจะเป็นตระกูลนาคราชที่จะเบี่ยงมาสายพุทธเยอะ อะไรอย่างนี้เพราะว่าดูแลในพื้นที่เป็นดินแดนสุวรรณภูมิแบบนี้อย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ปู่ผู้ชงเนี่ยมีความเชื่อว่าถ้าสมมติว่าเป็นปู่ศรีสุโธเนี่ยก็จะเป็นเชื่อว่าจะเป็นแบบพญานาคสายน้ำอะไรแบบนี้ แต่ถ้าเป็นพ่อปู่ผู้ชงเนี่ยภูเขาที่เขาบอกว่าพญานาคก็มีที่ภูเขาก็มีพญานาคนะ อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบพวกนี้เป็นต้นนะครับ ประมาณนั้น ขอโทษอันนั้นมุจลินพญามุจลินค่ะนะปู่ผู้ชงซึ่งปู่ผู้ชงจริงๆแล้วว่าส่วนใหญ่เนี่ยเวลาปู่ผู้ชงแบบเขาเห็นกันนั่นนี่นู่นเนี่ยส่วนใหญ่ปู่ผู้ชงเขาจะแก่
เขาถึงเรียกว่าปู่ผู้ชงอะไรอย่างเงี้ยจะเอาลงออกแบบมาแก่อะไรเงี้ยเพราะแล้วก็เป็นพญานาคที่ถือว่าเป็นมีฤทธิ์มีแบบว่าเหมือนมีวิทยาคมสูงอารมณ์แบบประมาณนี้เพราะฉะนั้นการที่จะบอกว่าการขอดเกล็ดพญานาคเกล็ดหลุดหนึ่งเกล็ดนั่นหมายความว่าที่ปู่ผู้ชงบอกว่ามึงเป็นผีชั้นต่ำใช่ไหมมึงจะมาทำอะไรกูได้เนี่ยมันกำลังบอกพ่อปู่ผู้ชงว่ามันมีฤทธิ์ ใช่ใช่ใช่ มันมีฤทธิ์อะไรอย่างเงี้ยแต่ฤทธิ์ของ สามารถ นาค ง้าง แต่ว่าอาจจะไม่ได้สามารถงัดง้างกับพญาผู้ชงได้เพราะว่าอาจจะไม่มีกรรมต่อกัน มันถึงพูดไงว่าจะคืออย่าช่วยอย่ายื่นมือไปช่วยอะไรเงี้ยเพราะว่านี่มันคือเป็นบ่วงกรรมของนางอะไรอย่างนี้ แต่นางก็เหมือนกับแสดงให้เห็นว่านางก็มีนะ มีฤทธิ์นะมีฤทธิ์นะอะไรอย่างเงี้ยที่จะเป็นที่จะถ้าจะทำอะไรก็ทำได้ แต่ก็ยังงงว่าถ้าท่านจะทำอะไรก็ทำ400 ปีปล่อยมาเพื่อ นางทำมาตลอดแล้วไง นั่นน่ะสิก็เลยจะ400 ปีจะปล่อยมาเพื่อหรือเปล่า คือชอบมากคือแม่ลำพึงเป็นผู้หญิงที่อยู่ยุคมีความชำโบราณแต่มีความแบบสมัยใหม่ ๆนึกว่าเดินมาจากรันเวย์ นางมีความกวนนะ ใช่ เอ ใช่ อ เออ น่าตบอ่ะ ใช่คือเรารู้สึกว่ามันเป็นการสร้างบุคลิกหรือว่ามิติใหม่ๆให้กับผีอ่ะ อืม อืม ไม่ใช่มาแบบ คือ ยืนเฉ ผี ยๆจ้องหน้าอย่างงี้ คือผีโบราณที่เรามักจะเจออะไรอย่างนี้เนาะผีโบราณมันจะแบบมีความเย็นมีความอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมาเจอการสร้างแม่ลำพึงในอันเนี้ยมันแบบ โอ้มันสะใจดี มา ว่ะ ประโยคมันกินพวกเราตั้งแต่ประโยคแรกที่เจอ EP 1แล้วไง อืม หากูอยู่หรือ อันนั้นเนี่ยโคตรอิมแพคสุดจะอิมแพคเลย จริง เอาจริงสมมติถ้าฉันเป็นนางไม้ในถ้ำฉันวิ่งไปตบแล้วนะทำหน้าเหยอะอย่างเงี้ย เอ้าน างไม้โดนสิงไปแล้วค่ะ โอ้เจ๊อาจจะสลายก็ได้นะคะ เออ เลิศ กำลังเยอะขนาดนั้นนะเจ๊ พลังเยอะ ทีนี้มีอีกเรื่องหนึงวันนี้ที่สงสัยคือฉากที่เขาจับแม่ใส่หม้อมาเนาะแล้วก็มานั่งกินข้าวกันในห้องอะไรเงี้ย อันนี้คือด้วยความที่เป็นเชื้อสายจีน เพราะฉะนั้นน่ะของไหว้คนตายอ่ะ คือของอร่อยสำหรับฉันมาก แรงมาก คือไหว้ นึกออกไหม เสร็จแล้วเราถึงจะกิน เอ แรง อ มาก นึกออกปะคือเชงเม้งหรือว่าวัน ใช่ ไหว้ ใช่ บรรพบุรุษอะไรอย่างเงี้ยวันศาสตร์วัน เอ ตรุษ อ ของไหว้อากงอาม่าเนี่ยโอ้โหเธอ ทะลุนะ เข้าใจ ขาหมูต้ เข้าม ใจ เราก็เลยสงสัยว่าอ๋อถ้าเป็นทางไทยอ่ะเขาไม่กินของไหว้หรอหรือยังไง เท่า มัน เท่า โอ ที่ เคจบก่อน รู้ เท่าที่รู้เอ่จำได้ว่าเคยแบบผู้หลักผู้ใหญ่เคยเล่าให้ฟังว่า การที่กินของไหว้ผีหรืออะไรแบบเนี้ย มันเหมือนกับเราอะไปแย่งส่วนบุญที่เราทำให้เขา อืมจะเป็นความเชื่อ เหมือนเรา ค อะ วามเชื่อแบบหนึ่ง ตั้งใจแล้วว่าเราอะจะทำบุญให้เขาแบบนี้นะ แล้ว อืม การที่เราไปกินของเขาอะเราไปแย่งส่วนบุญของเขามาอะไรอย่างเงี้ย อืม อันนี้ก็สายเจ๊จุกสายพี่ปอนเป็นไงฮะ สายพี่มันจะเป็นเหมือนแบบของจะเข้า คือมันเหมือนแบบ คือถ้าสมมติว่าคือถ้าสมมติไหว้พระพุทธเอาข้าวพระพุทธมาทานมากินต่อได้ ไหว้เทวดา เอาข้าวจากที่ของถวายเทวดามากินต่อได้ ไหว้คนตาย ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องหรือว่าของที่ไหว้แบบผีแบบ ไม่ไร้ญาติคือผีไร้ญาติที่เราไม่รู้จักสัมภเว สัมภเวสี สีแบบนี้อะไรเงี้ย พวกเนี้ยจะไม่กิน เพราะว่ามันจะมีความเชื่อว่าสมมุตินะในหนังหลาย ๆ เรื่องมันจะมีแบบว่าพอวางข้าวไว้เนี่ยควันสีดำมันจะมาลุม จะมา ปุ๊บใช่ไหม เอาไป ปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับเขารู้สึกว่ามันมีจิตตกค้างจิตพยาบาทหรือจิตอะไรที่มันทำให้วิญญาณเหล่านี้ไม่ไปผุดไม่ไปเกิดอ่ะ มันตกค้างอยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าสมมติว่าเข้าไปกับเด็กที่แบบมีโอกาสว่าจะป่วยก็จะป่วย หรือว่าถ้าสมมติดวงอ่อนพื้นดวงอ่อนอะไรเงี้ยอาจจะแบบมีอะไรยังไงเกิดขึ้นกับเด็ก เช่น ขวัญอ่อนคือเห็นวิญญาณตนนั้นหรือผวาหรืออะไรอย่างเงี้ยอารมณ์แบบประมาณนั้น หรือถึงขั้นถ้าสมมติว่าเกิดมีบุพเพเขาเรียกว่าอะไรบุพกรรมกันมากับมนุษย์คนนั้นกับดวงวิญญาณที่ไหว้ไปอะไรเงี้ย
มันอาจจะเกิดการเหมือนกับสื่อสารกันได้และเห็นกันได้ หรือว่าเกิดแบบแสดงผลได้อะไรแบบประมาณนั้น อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยคิดว่าเขาก็เลยเชื่อคุณว่า ไม่ที่สายพี่นะก็จะเป็นแบบว่าไม่กินถ้าไหว้ผีไม่กินอะไรอย่างเงี้ยไหว้เทพบางทียังไม่กินเลย ไหว้ผีนี่แม้แต่ผีบรรพบุรุษก็ไม่กิ ใช่ น ใช่ก็ถือว่าเป็นดวงวิญญาณเพราะว่าคือมันจะเหมือนกับว่าถ้าเป็นดวงวิญญาณของบรรพบุรุษอะไรอย่างเงี้ยก็หนึ่งในผีเหมือนกันนึกออกปะ อืม แต่ว่าถ้าสมมติเป็นเทพเป็นพระเป็นโพเป็นเทพเป็นพรหมอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งก็จะมีเหมือนกับเขาถือว่ามีบารมี อันนั้นคือเป็นของมงคลอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ประมาณนั้น แต่ถ้าเป็นข้าวพระพุทธอย่างเงี้ยกิน เพราะว่ามันเหมือนแบบอันนี้คือ สิริมงคลอะไร เป็น เงี้ย สิริมงคลที่แท้ทรูอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีความคอนทราสต์ทางฝั่งเราเนาะ ใช่ใช่ กินครับ โอ้โห ไม่เขาถึงได้มีคำที่พูดว่าเคยไปกินแล้ว บางชิ้นรสมันจืดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แบบ อันนั้นแสดงว่ามีกินไปแล้ว ผีกิน ใช่ ไปแล้วอารมณ์แบบประมาณนั้นบางทีแบบว่าบางร้านอย่างเงี้ย เอาของไหว้มาขายอย่างเงี้ยนึกออกไหมแต่บางคนมันมีอาการนะ เช่น ตั้งไก่ไหว้อย่างเงี้ย แล้วพอเสร็จปุ๊บก็เอาไก่มาขาย หมายความว่าคือมันธุรกิจเนาะไหว้เสร็จเขาเอามาทำขายต่อได้นึกออกมาอะไรเงี้ย แต่ว่าคนกินมีอาการ เช่นปวดหัวอาเจียน อะไรอย่างเงี้ยคือมันมีโอเค พี่อ่านมาแล้วจริงๆใช่ปู่ผู้ชงก็คือจริงๆเป็นพญานาคประจำองค์พระศิวะอะไรอย่างเงี้ยของจริงแต่ว่ามักจะคือแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยจะมีพระองค์เริ่อมใส่พระพุทธศาสนา ก็เลยถือตบะบำเพ็ญมาโดยตลอดก็คือถือว่าเป็นถือบวชไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็จะมักเจอในรูปปู่ฤาษีก็เป็นความเชื่อที่อย่างที่เรารู้กันเนาะว่าไทยคือพุทธพราหมณ์ผีมัน ใช่ เบลน ครบ อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย ถู พุทธ ก พราหมณ์ผี รวม เทพด้วย ถ้า EP เนี้ยจะเห็นอีกหลาย ๆ อย่าง เช่นเขาสันเสกเมื่อกี้เห็นไหมตอน ใช่ ที่ เขาสันเสกไหมก่อน แบบ มัน เที่ยงขนาดนี้ ดู คื มี อ ความเป็นข้าวสารใช่ไหม เอาเป็น ดูมี ว่า ความเข้าใจ ถ้าเรา เราเข้าใจว่าน่าจะเป็น ด้วย ข้าว ค สาร วามที่เราเห็นมาตั้งแต่เด็กในห เขา นัง สันเสกตอนไหนนะ ตอนที่ พ่อครูเด็ก พ่อครู ที่ ตอนเด็ก พ่อครูตอนเด็ก อ๋อผีปอบพ่อครูสุดหล่ แล้วก็ อ อ้ายนั่นแหละ นั่นแหละเขาสันเสกอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเขาสันเสกซึ่งแล้วก็มีอะไรอีกนะ จับใส่หม้ออันนี้คือเห็นมาตั้งแต่เด็ก ใส่หม้อแล้วก็มีถอดจิตที่บอกว่าเทียนชั่วโมงนึงแล้วก็ให้จุดธูปเรียกอะไรอย่างงี้ ชอบมาก1 ชั่วโมงพ่อครูหยุมหัว พอหยุ่ม ยศ ปุ๊บ มาด้วย อ้าวหมดเลย ก็เลยพา ต มา อน ด้วย แร เล ก ยไง คือเราแอบเซอร์ไพรส์นิดนึงนะตอนที่เราทักว่าเฮ้ยพอชยศเข้าหม้อแล้วเขาสงบลงเหรอ เพราะว่าไม่อันเนี้ยอันนี้คืออาจจะเพราะว่าเราดูแม่นาคมาตอนเด็กๆไงเพราะพอแม่นาคถูกจับใส่หม้ออะ ยิ่งเกรี้ยวก ก็ ราด ยิ่งเฮี้ ยิ่ง ยน เกลี้ยวกล่อดยิ่งโกรธยิ่งแค้นไงดวงจิตเขายิ่งแค้นอะไรเงี้ยเราเลยแบบเอ้ยแบบมุมของเชอก็เป็นอีกมุมหนึ่งเนาะที่เข้าไปอยู่ในหม้อแล้วสงบลงอะไรเงี้ย รีไฟล์เหรอหรือคือโดนยันแล้วแบบ ทั้ง ถูก ทั้ง กลั่น ที่ ให้แบบนี้เหรอ จังหวะที่ถูกจับมาน่ะยังเกลี้ยวกล่อดอยู่เลยเนาะ เพราะว่าเห็นที่พอใส่หม้อแล้วกลิ่นเหม็นออกอะไรอย่างนี้ใช่ปะมันก็เราก็อิมพลายได้ว่าแบบโอ้น่าจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเปิดหม้อปุ๊บออกมาคือ หล่ ไม่ อ มี มาเลย อะไรหล่อเลยกลับใจอย่างเงี้ยเหรอ หม้อมีระบบฟิลเตอร์มั้ง อาจจะสระตะอยู่ในหม้อเหรอ ชวนคิดได้ไหม ว่า ว่า ตอนที่ไปเจอกันสามดวงวิญญาณ แม่นายลำพึง เขมิกา เข็มจีราว่ะ
เข็ม เข็มจีรา เข็มมิกาถูกแล้ว เข็มมิ เข็ม กา มิกา เข็ม จึง กา แล้วก็ชัยยศ ชยศ อืมก่อนที่ชัยยศบอกว่าอะไรนะจะขอแบบถ้าจะจองล้างจองผ่านเขาจะเป็นดวงวิญญาณที่ปกป้องใช่ไหมเขาจะขอเป็นแบบคนที่ปกป้องดวงวิญญาณของเข็มมิกาทุกชาติไปใช่ไหม อืม แต่ไปบีบคอบีบหน้าเข็มจีราในบ้าน ใช่ คือเราว่ามันมีความ ทั้งรักทั้งเกลียด ความเราว่ามีความงงอยู่ในตัวชายศนิดนึงตรงที่เขาบอกเขาจะเป็นการเดียนให้กับ ใช่ ดวงวิญญาณดวงเนี้ย แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งเขาก็พยายามจะเอาไปอยู่ด้วยให้ได้อ่ะ อืม คือไม่ ทั้ เห ง มือ รั น ก กับ ทั้งแค้นอ่ะ ไม่เหมือนแม่นะคือมีความเป็นการเดียนชัดๆคือปกป้องดูแลเนาะแต่ชายศจะมีความแบบปกป้องไหมหรือ จะเอาไปอยู่ให้ได้อะไรเงี้ย มีมีรอบแรกช่วง EP แรกๆเหมือนจะปกป้อง แต่ช่วงหลังๆมาคือจะเอาไปซะอย่างเดียว ก็อย่างที่พ่อครูบอกป่าว่าเขารักตัวเองอ่ะเขาไม่ได้ ตัว รัก เอง ไม่ได้รักเข็มอ่ะ แต่ แล้ เขา วถ้า เป็น รัก แบบ ตัว เขาเป็นแบบอะไรนะคิวแรกเลยนะที่จะยืนติดเข็มหลังจากดวงวิญญาณอื่นๆหรือเปล่าแต่ว่าตอนที่ไปโดนผีคุณลุงอ่ะ ผีปากกว้างคุณลุงEPแรกเลยอะจำได้ไหม จำไม่ได้ ไม่มานะ ปิด คน ตา โลนน่ะเหรอวอร์เดอมอร์เหรอ วอร์มอร์อ่ะ I know what you did อ่ะแต่นางก็ไม่มาโปรเทคไงนึกออกปะแต่ว่าในบัสมา เดบัสมา แต่ว่าหน้าบ้านก็คือยืนคนแรก อื ชิ ม ดชิดแบรีเออร์นั่นน่ะกำแพงมนคนแรกเลย ก็เลยงงว่าสรุปไม่ใช่บริวารแม่นาย ไม่ใช่ ไม่ใช่บริวารแม่นาย แต่ยืนอยู่หน้ากองทัพแม่นาย อืม หรือว่าแม่นาย คือจะเข้ามาป ก็ กป้องหรือเปล่าอะไรแบบนั้น มาสิ ก็ได้ หรือเปล่า แม่นาย So what? ครอบง เด็ดอะก็ไม่รู้หรือแม่นาย คือ แต่ถ้าแม่นายครอบ ไม่ งำ นา ก็ ย ไม่ ค ค รอ ว บ รจะ งำหรือเปล่า แต่ถ้าแม่นายครอบงำก็ไม่น่าจะแบบว่าเหลือหน้าสดแล้วนะเหลือหน้าแบบไม่แต่งแล้วอะนึกออกปะถ้ายังครอบงำ มันก็ต้องเป็น ยู่ ดาร์ก ย ไปหมดแล้ว ก็น่าจะคุมโทนแล้วก็ในระหว่างที่เล่ามันก็ไม่ควรจะแล้วถ้าสมมติเป็นแบบนั้นต่อให้แม่นายครอบงำแล้วเขาคือเขาตั้งจิตตอนนั้น แล้วแม่นายก็วิ่งไปด้วยกันหายไปด้วยกันเฉยๆแล้วก็เข็มจีรายังไงต่อรือนึกออกปะอันเนี้ยมันเป็นความงงของพี่นะคือแบบอ้าวแค่บอกว่าจะเป็นการเดียนเราก็วิ่งหายกันไปแล้วยังไงวะ จะบอกว่าตอนดูอ่ะ แปลว่าเหมือนกับจบแล้วงั้นเหรอ เนอะ สำหรับชาตินี้ หรือเขาคือเราอ่ะไม่รู้ว่ามันมีทรายอะไรบางอย่างที่เขาบอกว่าเข็มจีราจะต้องไปเกิดแล้วนะ ถ้าสมมติว่าเข็มจีราจะต้องไปเกิดแล้วนะแสดงว่าแม่นายมันทำอะไรกับดวงวิญญาณตรงนี้ไม่ได้แล้ว ำ เข้าใจได้นึกออกปะต้องไปเกิดแล้วนะวิ่งไปปึ้งคนที่วิ่งไปเนี่ยคือปุ๊บมันควรจะเป็นเข็มจีราไม่ควรจะเป็นชัยยศถูกป่ะเพราะว่าเขาจะเป็นการเดียน เกิดทุกชาติภพแต่คนเนี้ยไม่ได้เกิดแต่วิ่ง คือเราเห็นคอมเมนต์แฟนช่องว่าตัวละครชายศเนี่ย ไม่ได้ถูกเขียนมาตั้งแต่ในเวอร์ชันนิยายถูกไหม อ๋อเหรอ อ๋อ ก็เลยอาจจะเป็นบทที่ใส่เข้ามาแล้วมันอาจจะมีบางส่วนเนาะที่มันยังไม่กลมเท่าไหร่อะไรเงี้ยอันนี้ก็ที่เรารู้สึก เพราะว่าตอนดูก็มีแอบมีคิดเหมือนพี่ปอนเหมือนกันว่า ชยศบอกว่าจะมาเป็นการเดียนถูกไหม แล้วไป ป ไหน ก วะ ป้อง อืม ปกป้องไม่ให้เป็นอันตราย แต่ว่าเข็มจีรา21จะตุยแล้วนะ แล้วการเดียนจะทำยังไงอ่ะ จะไปสู้กับแม่นายลำพึงเหรอ หรือยังไง แต่ว่าก็อยู่ข้างเดียวกันไม่ใช่เหรอชยศจะยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย คือตอนนี้เราว่ามันคนละกรรมคนละวาระป่ะคือ วาระของชายศพ่อครูคือชยศพวัตแล้วก็เขมิกาตอนนี้มันได้ถูกเคลียร์แล้ว ใช่ ถูกไหม อืม กรรมบวกเนี่ยมันได้ถูกเคลียร์แล้ว ซึ่งตัวชยศเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ตัวของเขมจีรากับพ่อครูพารันเนี่ย ได้มาเจอกันเป็นหนึ่งในบ่วงกรรมนี้อ่ะซึ่งพอพ่อครูกับตัวของเขมจีราได้มาเจอกันแล้วอ่ะเขาก็ต้องไปช่วยเหลือกันเพื่อไปต่อสู้กับแม่ลำพึงต่อ
แล้ว อ่า สิ่งที่เราสงสัยอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เอ๊ะคำสาปอายุ21ปีเนี่ย เกี่ยวข้องกับลำพึงไหม อืม เพราะลำพึงดูจองล้างจองผลาญกับตัวเขเขตัวมดวงวิญญาณดวงจิตดวงนี้ อืม แต่กลายเป็นว่ามันกลายเป็นคำสาปของตระกูลเราที่ถ้าเกิดเป็นผู้ชาย จะมีอายุเท่านี้ 21 ปีอืมเราก็แสดงเลยเราก็เลย ว่า ไม่แน่ใจว่าเรื่องของลำพึงกับเรื่องของคำสาปเนี่ยเรื่องของอาถรมันรพ์อะไรเนี่ยยังไม่เห็น มันเป็นมันยังกรรมเดียวไม่เห็นอกันไหมยู่ดี เป็นวาระเดียวกันหรือเปล่าเดาว่าเป็นกรรมเดียวกันอย่างที่ป้าบอกว่าเอ่อบ่วงของสายย้อนอดีตเข็มมิกาเนี่ย อ่า เคลียร์ละชยศเล อื ยจะ ม บายบายละ อ่า เพราะว่าหมดห่วงหมดกรรมแล้วไง อ่า อันนี้ ชา ต้อ ติ ง ส มาง เคลียร์ปมของชาติ ชาติสง ก่อ คน ราม หน้า โลก นั้น ชาติสงครามโลกจบแล้วนะ อืม ถูก อ่า อันนี้ก็จะย้อนกลับไปเป็นชาติของอยุธยาละ อืม อะไรแบบนี้ อืม เป็นไปได้เป็นไปได้ อื อื ม หือเพราะว่ามันเอาใหม่ เรายังหาจิ๊กซอว์มาต่อไม่เจอ เราก็เลยยังงง เรายังไม่รู้ที่มา ภาพใหญ่เขามีแหละ แต่ว่าเขายังเขาเว้นจิ๊กซอว์ตัวที่แบบว่ามันจะคอมพีทเราไว้ก่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ ใช่ อะไร ใช่ ประมาณนั้น ก็เข้าใจได้แหละ เพราะว่ามันก็เป็นหนึ่งในกิมมิคของการทำให้แบบเรื่องมันน่าติดตาม ถ้ารู้หมดรู้แล้วก็จบสิถูกปะ ใช่ อะไรแบบ มัน นี้ ก็นี่แหละมันต้องปล่อยให้เราได้เดา ได้ ให้เรา เอ๊ะ บ้าง แล้วก็ให้ทุกคนได้มานั่งแบบอีบ้าพวกนี้มันเดาอะไรกันขนาดนี้ เดาอะไร อย่า ก็ ง ไม่ เงี้ย รู้ เอออ อะไรบ่วง เรื่อย เบิ่ ไป งอะไรก็ไม่ เรื่อย รู้ แต่มีบ่วงหนึ่งนะที่เพิ่งถูกเลย ที่เขาชวนกันกินข้าวเหรอ อะไรเจ แล้วก็ เจ ที่ ต้องได้ป่าขนาดนั้น แล้วก็ที่เขานอนแล้วก็แบบว่า จับ ขอ นิ้ว จับ เหรอ มือได้ไหมยายเข็มจีราเธอร้ายมาก เข็มจิราฉันอยากเป็นเพื่อนกับเธอ อุ้ยแรงมาก ฉันชอบเธอมาก เธอ แรง กะ มาก กัน เลย เธอคือหน้าม้ากะกันของฉัน ฉันชอบเธอ ตอนแรกก็ อยาก ช่วย ได้ อยู่ ก็ เป็น ให้ เพื่อน ได้ ได้ไหม เออ ช่วยอยู่เป็นเพื่อนจนกว่าจะหลับได้ไหมโอ้โห มารยา แล้ว ร้อ ม ย อง แป เขา ด ตา ได้เป แป๋ ลี่ วย น ด้วย หรอ นะมัน เพราะ ไส้ กับ อ่ะ เพราะครูล่ะ ก็ยอมเขา ก็ยอมครับ แอบ พ่อครู อมยิ้ม พ่อครู กริม จำได้ตั้งแต่แรกแล้ว เออ พ่อครูมีใจตั้งแต่เด็กๆเหรอ ก็ไม่ ใช่ แน่นะ เพราะครูน่าจะจำได้ตั้งแต่เด็กเลยว่าชาติก่อนมันเป็นอะไร เดี๋ยวนะ คือเข็มจิราตอนเด็กเนี่ยมาหาบ้านเนี้ย ตอนนั้นเด็กมากเนาะอนุบาลได้ไหม ไม่ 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 โตแล้วประ โต ถม ก็ แล้ว โตหน่อย ประถม ปอด เหรอ ประถม ประถมก็เลสเซว่าสัก10 ขวบ อันนี้อยู่มหาลัยโอ้หมาก็อึดอยู่นะ ก็10 กว่า อืม ก็ดูแลตัวอ้วนปักเลยนั่นน่ะ เติบโตแบบมีคุณภาพมากนะ ดูแลอย่างดี อเลสเซ10 ปี9 ปี เออ 10 ปีหมายอยู่ได้ อยู่ได้อยู่ ก็ ได้ ตี อยู่ได้ ซะ ดูได้ 70 กว่าขวบ แต่มีคุณภาพ เออ บักแบบ ตัว มัน แน่นจ้ะ น่ารักอ่ะ เพราะว่าเราตั้งแต่แรกแล้วเนาะว่าเฮ้ยหมาตัวเดียวกันหรือเปล่า เพราะลายมันเหมือนกันน่ะ เขาก็พยายามให้มันใกล้เคียงแหละ เออ ใกล้เคียงใกล้เคียง อันนี้เราเดาถูกอุ้ยหมาตัวเดียวกัน อืม แน่ๆเลยอะไรเงี้ย หรือปรากฏว่าเขาใช้หมาตัวเดียวกันจริง ก็คือรอให้นางหมาตัวนี้โตก่อน ใจเย็น เลี้ยง ค่ะ เลี้ยงมาตั้งแต่ตอนนู้น ใช่ มันออกแนวนิวแฟนนิดนึงนะทุกคน ก็จริงๆแล้วก็ อะไร ก็ อีก มีใครมีประเด็นสงสัยยังไง หรือว่าอยากชวนคุยอะไรอีกไหม มีประเด็นสงสัยอีกประเด็นหนึ่งเราไม่รู้ คือเรื่องของการตั้งงานศพในบ้าน อ๋อ อันนี้สงสัยเพราะว่า คือเราบ้านอยู่ต่างจังหวัด แล้วก็ที่บ้านต่างจังหวัดมีการตั้งงานศพที่บ้าน แต่ว่า อืม ไม่ได้ตั้งในตัวบ้านขนาดนี้อืม จะตั้งบริเวณแบบค่อน ชาน ไปทางหน้าบ้านชานบ้านหรือหน้าบ้านอะไรเงี้ย คือภายใต้หลังคา แต่ว่าไม่อยู่ด้านในอะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่ป้าหมายถึง อันเนี้ยคือมีอย่างนี้จริง ๆ ใช่ไหม มี คือเหมือนว่าตั้ง มี ตั้งใน มี บ้านเลยเหรอ มีนะ ว้าว มี อันนี้ไม่เคยรู้จริง เคย เคยเห็น เค ตาม ย ต่าง เห็น จังหวัดเนาะ มี อันเนี้ยมันน่าจะเป็นแล้วแต่สะดวกด้วยแหละพี่ว่ามาแล้วแต่สะดวกอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้ก็ต้องคุยตามตรง เพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วว่าในซีนเนี้ย มันถามว่ามันสื่ออะไรได้บ้างมันก็คือซีนที่จะมาบอกว่าแบบว่าอ๋อ
โก จดหมายปลอมจ้าอย่างงี้มึงคือสาเหตุของการตายของเข็มจิลาและไอ้ยศอะไรอย่างงี้มันเป็นเซตติ้งนี้มันเพื่อการนี้ถูกป่ะ อืม ถ้าจะพูดถึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเอาตรงๆนะอันนี้ขอคุยตรงๆพี่ว่าคือมาน้อยดีกว่า เพราะว่าถ้ามาเยอะปุ๊บอะมันแผลมันเยอะพาน ชั อ ด ลู ไป มิเนียมสีทองอะไรอย่างเงี้ย พวง อย่า ห ลื ลี มนะ ด ว่าแบบ ที่ อ ตั้ ลู ง มิ รู เนียม ป สีทองอะไรอย่างเงี้ย ขาตั้งพวงหลีดขาตั้งดอกไม้ด้านหลังศพอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นท่อ แล้ว มันเป็นท่อเหล็กอะ อ๋อ ท่อเหล็กอะ แล้ ส่ ว ง วิ ท่อเหล็ก ธี ที่มาทำขาตั้ง3 ขาอะไรแบบ วิ เนี้ยมั ธี น จัดดอกไม้เป็น เออ วิธีจัดปัจจุบัน ใช่ มันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่ดอกไม้แบบ มันไม่ คือเมื่อก่อน เอาตรงๆ คือเมื่อก่อนมันไม่มีดอกไม้หน้าศพ อ้าวเหรอ มีแค่ลีดไม่มีดอกไม้หน้าศพมาจากคริสต์ดอกไม้ที่แต่งตามข้างโลงศพอ่ะ มาจาก อืม มาจากศาสนาคริสต์มา อืม คริสต์แล้วเขาก็มาเบลนด์มาแบบอุ้ยอันนั้นก็สวยอันนี้ก็สวยก็มาทำเพราะว่ามันเหมือนกับงานเศร้าแล้วมันอยากให้บรรยากาศมันไม่ได้เศร้าขนาดนั้น อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายมาเป็นว่ามันมีการเบลนด์ของวัฒนธรรมมันเข้ามามันเลยกลายมามีดอกไม้มาแต่งอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนจะมีแค่การวางพวงมาลัยจำได้ไหม อ่า อย่างเงี้ยมีลีดอย่างเงี้ยมี อืม อืม ยังพอมีแต่ว่าไม่ได้มีกันตามบ้านๆเลยจริง ๆ เลยนะ มีโต๊ะหมู่บูชา แล้วก็โลงเลยด้านนั้นเลย แล้วก็ไปถึงเวลาปุ๊บก็เคาะโลงเรียกฟังพระสวด กินข้าว แบบนี้อะไรนึกออกไหมคือจะมีแบบนี้คือตั้งหลักๆเลยอะไรเงี้ยแล้วก็รอพระ4 รูปอะไรเงี้ยขึ้นอาสนะแค่นี้มีแค่นี้ แล้วอีกอันหนึ่งที่ชัดก็ต้องบอกว่าตัวโรงเองก็ชัดเกิน เทพนมมากนึกออกไหมเทพ แล้ว น ก็ ม แกะสลัก ไร อะไรอย่างเงี้ย ความรู้สึกคือมันควรจะเป็นโรงเรียบๆธรรมดา หรือ มากกว่าที่จะมาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า รวยบ้านรวยเข้าใจได้แต่ว่ามันก็มีชั้นลงศพอีก ในสมัยถ้าสมมติว่าเราเทียบเนอะว่าอันนี้มันเป็นสมัยแบบสงครามโลกครั้งที่ 1นะโดยประมาณอย่างเงี้ยเนอะมั้ยช่วงสงครามโลกมันก็จะไม่มีอารมณ์แบบประมาณนี้สักยังไม่มีอารมณ์แบบประมาณ ญี่ปุ่น น่าจะสอง ไม่โอเค ไม่ 1ไม่ว่าจะ ใกล้เคียง ก็ ปัจจุบัน คือ1หรือ2อะไรเงี้ยมันก็ยังไม่ได้มีความเพราะว่าพวกเนี้ยจะอยู่เป็นพวกงานเหมือนงานในรั้วในวังทั้งหมด งานมุกงานทองงานอะไรพวกเนี้ยนึกออกปะคืองานข้หบดีเนี่ยก็จะเป็นพวกไม้ชั้นดีไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังไม่ได้ถึงขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับแต่ใดๆอย่าเชื่อเรา อย่าเชื่อเรา แล้วก็มีบางอะไรบาง ก็รั่วหลุดบ้างเพราะความรู้มันมีมาแบบนม เนิ่น นาน นาน มาแล้ว เลย อย่างปู่ผู้ชงกับมุจลินก็จำสับสนกันแล้วรอบหนึ่งเห็นไหมเนี่ยก็อย่าเชื่อเราก็ถือว่าแต่ว่าอันไหนที่มันเป็นประสบการณ์ก็เอามาเล่าให้กันฟังเฉยๆนะจ๊ะซึ่งวันนี้นอกจากที่เข็มจีราจะทรงงานหนักมากในการอ่อยพ่อครูแล้วเนี่ย ตัวของชาญวิทย์กับเจดก็ทรงงานหนักมากอยู่ทุกวง ทำทุกอีเวนต์ไม่ได้หลับนอน ฉัน แต่นางมีแอปส่งยิ้มให้กันด้วยนะ ให้ฉัน ให้ชาญ เอาแล้วเอาตีกันเลยค่ะตีกันเลย ป้าเป็นเข็มจีรากับเข็มจิตป้านะคะไปเอาพ่อครูนู่น ไปตีรันฟันแทงกับคนทั้งโลก รู้ได้ไงว่ามีใครแย่งชาญวิทย์พี่ปอนเอาดี โนหนึ่งเลยจ้า ฉันเข้าแถวต่อจาก first one ฉันพูดเลย ๆโล ฉันคือ second one อุ๊ย อุ๊ยเอาละเว้ย ได้ก็ถือว่าได้ก่อน มีคิวมาก่อนจ้ะอะไรอย่างเงี้ย โอเค ก็จะน่าจะประมาณนี้แต่ว่าพี่ว่าเอาเข้าจริงแล้วอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวเพราะอย่างที่เราเคยคุยกันไปทั้ง EP 2 และ 3เรายังรู้สึกเหมือนเดิมก็คือมันเหมือนกับ EP 2 และ 3พี่ว่ามันยังมีความอืด มีความน้อยมีความ น้อยอยู่ หน่วงอืดอะไรอย่างเงี้ยบางในบางช่วงบางตอนนะพี่รู้สึกว่าแบบมันบางซีนมันไม่ได้ทำงานกับเราขนาดนั้นอ่ะมันไม่ได้ให้แบบคือแอร์ไทม์สมมุติแอร์ไทม์5 นาทีแต่แมสเสจต้องการเนี่ยแค่30 วิตัดมาจบแล้วความรู้สึก
อืม ซีนที่อิมแพกก็อิมแพกมา จริ ก งจริงจริงแล้วซีนอิมแพกอะมาน้อยนะ มาน้อยแต่อิมแพกเลย แล้วรู้เลยว่าอย่างนี้แล้วมาเลยใช่อะไรอย่างเงี้ยมันอิมแพกแล้วมันเห็นอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมอย่างแบบ อ่า ซีนลำพึงกับพ่อปู่ผู้ชงอย่างเงี้ย ปึ้งแล้วเกตหลุดเฮ้ยอิมแพกนะ มันเห็นนะการเห็นการงัดงาน เห็น เห็น พ ฤท ลั ธิ์ ง นะเห็นพลังนะซีนแบบแวบแวบปึ๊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 บของเอ่อแฟนพี่อะ อ่ะ ของชันวิทย์อะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปเจอแบบริมน้ำอย่างเงี้ย ก็แบบมัน ปิดคลิป มัน ค่ะ มีพ ปิด ลัง คลิป นะ พอค่ะปิดคลิปค่ะ ก็อย่างที่บอกแหละ มันก็แต่ว่าถ้าถามว่ามันจะมีลูกเท่อยู่ไหมมี มันจะมี มี แบบมีแบบ เห็นด้วย มี เห็นด้วย แบบสวยเลยอะไรเงี้ยถวยสวยเลยเท่เลยอะไรเงี้ย แล้วก็มีลูกนวยด้วยบ้าง จริงจริงจริ อื ง ม มันก็แยกกันก็ปนกันไปนะครับ ประมาณนี้ แต่ใดๆก็คือความคิดเห็นของพวกเราแหละเนอะ ใช่ใช่ เราเห็น ใช่ เป็นมุม ใช่ แบบนี้ ทุกคนสามารถเห็นต่างได้อยู่แล้ว ใช่ แล้วก็ขอย้ำอีกครั้งนะครับ นี่คือการแสดงทัศนคตินะจ๊ะ และไม่ได้มีเจตนาเพื่อการทำลายภาพลักษณ์ของบุคคลหรือองค์กรใดก็ตามนะครับ อันนี้มันเป็นแค่การแสดงทัศนคตินะจ๊ะการวิพากษ์วิจารณ์บนพื้นฐานของงานศิลปะนะครับ เอาละครับ วันนี้พวกเรา4 คนเนาะก็น่าจะพูดกันเมาส์กันฉ่ำจุใจตอนแรกบอกว่าแป๊บเดียวเนาะเพราะว่าเดี๋ยวต้องจะไปนู่นไปนี่ ไม่เคยทราบ เนอะ โอเคครับ แต่ว่าเรายังรอการพูดคุยกับทุกคนด้วย อย่าลืมดูแล้วมาพูดมาคุยกันกับพวกเรานะจ๊ะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงมาเลยเต็มจัดเต็มนะครับ ขอให้พื้นที่แฟนบอยเนี่ยเนาะเป็นพื้นที่ที่แสดงทัศนคติกันได้อย่างแบบเต็มที่นะจ๊ะโอเค วันนี้โอเคเนอะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไปกันแล้วละกันแต่ว่าเจอกันคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรฝากติดตามด้วยนะครับแต่วันนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีครับ สวัสดีครั สวัสดี ส ครับ วัสดีครับ บายพูดซ้ำพูดซ้อนนะแต่วันนี้ไปแล้วจ้ะเนี่ยซ้ำซ้อน